รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยฉันคิดถึงเธอฉันนอนละเมอแล้วฉันก็ได้เจอเจ้าหลอดไฟบนหัวไงเธอคือประกายความอยากรู้ คือของกำนันจากสวรรค์ส่งมาให้ฉันได้สร้างมัน ให้เป็นรางวัลของขวัญให้โลกรู้ สมรภูมิไอเดียจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ซื้อ แต่อย่าลืมคิดถึงเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าถ้ามันออกมาแล้วมันสมบูรณ์แบบมันใช้ได้จริงๆมันช่วยประหยัดน้ำได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมขออนุญาตซื้อก่อนแล้วกันขอบคุณครับพี่ดูไม่ลงตัวยังไงก็ไม่รู้อะครับแต่ถ้าเกิดในเมื่อผ่านมาแล้วอะผมว่าก็คงจะต้องท้าทายนะครับสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดียค่ะกำลังเข้มข้นจริงๆนะคะสำหรับการคัดเลือก10 ทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปของหัวข้อการประกวดของเราก็คือสิ่งประดิษฐ์ติดครัวเรือนนั่นแหละครับรอบนี้ใช้ชื่อว่าดูก็คือลงมือทำนะคะเราได้เห็นชิ้นงานจากกระดาษมาเป็นโมเดลบางชิ้นงานสามารถใช้งานได้จริงแล้วเป็นต้นแบบด้วยและก่อนจะไปดูนะคะกูรูของเราที่พร้อมตัดสินรออยู่ทางนู้นแล้วค่ะดร.ชิดพี่ดุ๊กและพี่ปอค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับรอบดูแต่ละทีมจะต้องออกแบบและจัดทำโมเดลหรือแบบจำลองกลไกของนวัตกรรมที่ได้นำเสนอไปเพื่อสาธิตการทำงานให้กับคณะกรรมการโดยในรอบนี้จะตัดสินด้วยวิธีการให้คะแนนทีมที่ได้คะแนนรวมจากคณะกรรมการทุกท่านสูงที่สุดจะได้รับสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปสำหรับนวัตกรรมที่ผ่านการแข่งขันเข้าสู่รอบสุดท้ายจนเป็นผู้ชนะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันดับที่ 2 จะได้รับทุนการศึกษา 50,000 บาทและอันดับที่ 3 จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาทสนับสนุนทุนการศึกษาโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติสำหรับทีมแรกค่ะที่จะเริ่มนำเสนอผลงานในรอบดูให้กับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็คณะกรรมการของเราได้เลือกนะคะทีมนี้หมดปัญหาเรื่องของความชื้นในอาหารน้ำตาลชื้นขวดกาแฟต่างๆเพราะโรงเรียนปราจีนกัลยาณีส่งนักประดิษฐ์คนเก่งกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่าแคปซูลข้าวสารสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอแคปซูลข้าวสารค่ะโดยแคปซูลของเรานะคะมี2แบบค่ะแบบแรกคือแบบปกตินะคะแบบที่2เป็นแบบที่ใช้สำหรับติดฝาค่ะแบบแรกเราจะเจาะรูโดยมีระยะห่างที่เท่าๆกันนะคะโดยใช้แบบตารางหมักฮอตค่ะแบบที่2เราใช้เป็นพลาสติกนะคะตัดเป็นรูปทรงกลมค่ะมีขนาดและลักษณะให้พอดีกับพอเหมาะกับฝานะคะแล้วก็ติดแผ่นแม่เหล็กยางด้านบนค่ะวิธีการใช้งานของเรานะคะก็จะนำตัวแคปซูลนะคะหมุนออกมาแบบนี้นะคะจะเป็นลักษณะกลวยนะคะแล้วก็นำข้าวสารเนี่ยที่ตัดเป็น4ส่วนนะคะใส่ลงไป3ส่วน4ของแคปซูลค่ะแล้วก็ปิดฝาแค่นี้นะคะก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะคะในส่วนที่2ของเรานะคะจะเป็นลักษณะฝาที่ไว้ใช้กับพวกกาแฟและผงโกโก้นะคะก็คือจะนำตัวแม่เหล็กเนี่ยติดไว้ด้านบนนะคะแล้วก็นำตัวกระปุกเนี่ยติดไว้ด้านล่างของฝาอย่างนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะรูตรงนี้นะคะเอาไว้ใช้เพื่อเปลี่ยนข้าวสารค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ระยะเวลานานๆเนี่ยข้าวสารอาจเสื่อมนะคะประสิทธิภาพเนี่ยความดูดความชื้นเนี่ยมันจะลดลงเราสามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนปกตินะคะแล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนการใช้งานได้ไปหลายๆกระปุกนะคะจากกระปุกนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นกระปุกนี้ได้ด้วยค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนการใช้งานไปได้เรื่อยๆตามที่เราต้องการเลยนะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจทีเดียวครับโดยการทำงานที่ง่ายมาจากการประยุกต์ภูมิปัญญาชาวบ้านมาใช้นั้นทำให้เข้าใจได้ไม่ยากแบบนี้ก็ไม่ต้องอธิบายกันเยอะแล้วล่ะครับเราไปชมทีมต่อไปกันเลยก็จากครั้งที่แล้วที่คณะกรรมการได้แนะนำนะครับผมก็เลยเอาคำแนะนำเนี่ยมาออกแบบใหม่
เป็นตัวรูปทรงนี้นะครับ ก็คือตัวรูปทรงเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากการจุดตัดของเพชรนะครับ ก็คือจะเป็นรูปทรงเหลี่ยมของเพชรนะครับ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็เพราะว่าจะสื่อถึงการประหยัดน้ำนะครับ ก็เลยใช้สีฟ้าที่เป็นสีคล้ายๆกับน้ำนะครับ สมมุติว่าเสร็จกิจแล้วนะครับ มันก็จะเหลือ 2 ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนของการล้างมือแล้วก็ล้างปัสสาวะนะครับ น้ำจากการล้างมือนะครับก็คือจะไหลลงมาล้างปัสสาวะได้แบบนี้ครับ แต่ตอนทำธุระนี่แน่ใจว่าอย่างนี้แล้วมุมตกมุมสะท้อนมันไม่ได้ ทำไมครับดรกลัวมุมเรื่องมุมสะท้อน ไม่ อ๋อ เช็คแล้วนะมุมตกมุมสะท้อน พอได้ครับ พอได้นะ ครับนอกจากดีกับส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ยังดีกับส่วนรวมด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมีหลาย ๆ ครัวเรือนใช้เนี่ยครับสัก 10,000 หรือ 20,000 ครัวเรือนเนี่ยครับก็จะช่วยประเทศชาติเนี่ยประหยัดน้ำไปได้เยอะเลยครับ อันที่3เนา ของดีไม่ต้องพูดเยอะครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ นี่เตรียมตัวมาดีจริงๆครับเด็กการออกแบบใหม่และนำโมเดลมาให้ดูแบบนี้ก็น่าจะเรียกคะแนนจากกูรูของเราได้ละครับ แบบนี้ต้องมาดูกันว่าทีมสุดท้ายของวันนี้จะทำได้ดีเหมือนกันไหมช่วงหน้าครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ผ่านไปแล้ว 2 ทีมที่เตรียมตัวมาได้ดีทีเดียวกับแคปซูลข้าวสารและโถปัสสาวะประหยัดน้ำและตอนนี้ก็ถึงเวลาของทีมสุดท้ายของวันนี้กันแล้วกับทีมพระพ่าย คืออันนี้ได้เป็นโมเดลนะครับ แต่ก็สามารถทำงานได้ให้เห็นได้นะครับ สามารถหมุนได้ 360 องศา มี 6 คน 5 คนก็จะเย็นไปทั่ว นี่ อันนี้เป็นโมเดลขนาดเล็กนะครับ ของจริงจะใหญ่กว่านี้ เนื่องจากมันใหญ่ใช่ไหมถ้าเปิดอันเดียวอีก 2 อันไม่เปิดเนี่ยถ้าพัดลมที่ไม่เปิด 2 อันมันหมุนเนี่ยแสดงว่ามันดูดลมในแนวราบด้วยถูกไหมอาจารย์ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพัดลมนี้เนี่ยอนุมานได้ว่าถ้ามันเปิดพร้อมกันเนี่ยประสิทธิภาพมันเนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวเดียว เพราะมันแย่งลมกัน อาจารย์เข้าใจที่ผมพูดไหม เข้าใจครับ โอเค อันนี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไง คือลมที่เข้ามาเนี่ยมันจะเข้าจากด้านบนลงมา ถ้าดูจากนี่นะ แล้วก็ดูโฟล์ของอากาศเนี่ยมันก็แยกเป็น3ทิศทางใช่ไหม อันนี้เราต้องแก้โดยการเพิ่มช่องลมกะระยะให้ดีนะครับ ฮะ เวลาเราประดิษฐ์จริงเราต้องกะระยะให้ดี หรืออาจจะมีตัวดูดลมช่วยเพิ่มอีก1 ตัว ส่วนตอนนี้เนี่ยกูรูของเราสิคะน่าจะหนักใจพอสมควรเหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้เริ่มจากพี่ปอก่อนละกันดรกำลังเขียนอะไรอยู่พี่ปอว่าไงคะ ก็ถือเป็นผู้บริโภคเนาะกลุ่มแรกน่ารักดีค่ะ โมเดลทำมาก็น่ารักนะคะมีการจำลองอะไรนะฮะเป็นแบบว่าช่องของแคปซูลว่าเข้าไปยังไง วันนี้ได้เห็นไอตัวแม่เหล็กด้วยเนาะเขาทำแม่เหล็กมาว่ามันดูดกันยังไงแบบนั้นก็น่ารักดีนะคะ แล้วหนูก็ได้ทดลองแล้วว่าเมื่อเอาแคปซูลเข้าไปในเกลือ เท่าที่พี่เห็นนะ เกลือมันก็จะไม่จับกันเป็นก้อนใช่ไหมมันก็เป็นอย่างนั้นคือมันดูดความชื้นนะคะ ก็ถือว่าทำพร็อพมาน่ารักดีนะคะ ส่วนอันที่2นะคะดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ในองศาของผู้ชายเขา เดี๋ยวคงต้องให้ดร.กับพี่ดุ๊กนะคะ แต่ถ้าเกิดทำได้ดีมากเลย จะประหยัดน้ำมากๆ ส่วนพัดลมอันนี้ดีค่ะ เพราะที่บ้านมีปัญหาการแย่งพัดลมกันมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้แบบในทั้งรอบทิศทางแบบนี้ทำได้จริง ไม่ทราบว่าตัวจริงขนาดเขาจะใหญ่เกะกะมากไหมคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็น ไม่เกะกะครับ มีให้เลือกหลายขนาดครับ ก็มีความน่าสนใจทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ตอนนี้คงจะต้องขอตัดสินใจจากชิ้นที่คิดว่าเอาไปพัฒนาในมุมมอง คือผมขอตัดสินใจในลักษณะที่เป็นกูรูศิลปะนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ผมคิดว่ามันไปต่อยอดในเรื่องศิลปะ เอาเข้ามาผสมผสานแล้วมันลงตัวและตอบโจทย์กันที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอามาใช้ในบ้านได้เนี่ยผมขอเลือกชิ้นนั้นก็แล้วกัน โอเคครับดรครับ ถามไปแล้วครับ ไม่มีคำถาม ไม่มี หมด คำถาม คำถามนะคะ แล้วแบบนี้คำตัดสินจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันเลยครับ มาถึงช่วงเวลาตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ ทุกสัปดาห์เลย เพราะว่าเรากำลังจะคัดเลือกทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 ทีมสุดท้าย และที่พี่เอกถืออยู่ก็คือทุนต่อยอดไอเดียนะคะ ใครจะได้รับไปต่อยอด 10,000 บาทจากอพวช3 ทีมนี้ก็เลือกยากความเห็นก็ต่างกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่ากติกาก็คือกติกานะคะ ต้องมี1 เดียวเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งได้แก่ ได้แก่แคปซูลข้าวสาร
ลุ้นมานานนะครับ โอ้มันสูสีจริง นักศึกษานักเรียนอยู่ชั้นม .5 เท่านั้น แต่ว่าเอาชนะใจกรรมการได้รับทุนต่อยอดไอเดีย 10,000 บาทจากอพวช ยินดีด้วยกับทีมแคปซูลข้าวสารครับ และช่วงหน้าห้ามพลาดกับไอเดียดีๆ ในช่วงไอเดียแซบส่วนตอนนี้พักสักครู่ครับ สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเชนธนานะครับกับช่วงไอเดียแซบนะครับสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นิทรรศการ Dialogue in the Dark นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับก็จะพาให้คุณผู้ชมเข้าไปอยู่ในโลกของความมืดเพื่อจะได้สัมผัสชีวิตแบบคนตาบอดดูสักครั้งนะครับจะเป็นยังไงเชิญทางนี้เลยครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่ทีนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการที่ประจำอยู่ที่นิทรรศการ Dialogue in the Dark ครับสวัสดีครับพี่ทีครับสวัสดีครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งจะรู้จักนิทรรศการดีๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามพี่ทีดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของ Dialogue in the Dark นี่เป็นมาอย่างไงครับครับสำหรับนิทรรศการ Dialogue in the Dark นะครับเป็นลิขสิทธิ์ที่เราเช่าลิขสิทธิ์นะครับอพวชองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับเช่าลิขสิทธิ์จากคุณแอนเดรียสนะครับเป็นนักธุรกิจชาวเยอรมันท่านหนึ่งเดิมเนี่ยเขามีเพื่อนเป็นผู้พิการทางสายตาครับแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานร่วมกับผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันยากลำบากมากแต่เพื่อวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ค้นพบว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมของคนตาบอดเท่านั้นเองที่ทำให้เราแตกต่างกันระหว่างคนตาดีกับคนตาบอดเขาจึงเกิดเป็นแนวคิดสร้างเป็นนิทรรศการนี้ขึ้นมาครับก็คือ เปิดบริการก็คือเหมือนให้ทดลองใช้วิถีชีวิตของคนตาบอดดูเพื่อจะได้เข้าใจพวกเขาใช่ครับเพราะว่าเขาได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตในที่มืดกับเพื่อนของเขาคนนี้เขาก็เลยเกิดแนวคิดว่าอยากจะให้คนอื่นได้รับความรู้สึกแบบนั้นบ้างครับผม Dialogue in the Dark คือนิทรรศการที่ผู้เข้าชมจะได้จำลองการใช้ชีวิตในความมืดโดยนิทรรศการในความมืดนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้เราได้รู้ว่าความมืดสนิทที่ไม่มีแสงสว่างเราควรเลือกเดินทางอย่างไรเอาละครับตอนนี้ผมเป็นตัวแทนคุณผู้ชมนะครับซึ่งจะเข้าไปสัมผัสกับความมืดด้านในนะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเนี่ยต้องมีการเรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์ก่อนแล้วก็คำแนะนำบางอย่างนะครับก็เดี๋ยวให้พี่ทีลองเริ่มเลยก็ได้ครับเอาเป็นอะไรก่อนดีไม้เท้าครับไม้เท้านะฮะตะกี้นี่ผมสังเกตก่อนว่ามันจะมีทั้งหมด3ไซส์ใช่ไหมใช่มันเป็นยังไงครับในการเลือกไม้เท้านะครับเราต้องเลือกให้เหมาะกับระดับของผู้ที่จะใช้งานนะครับการเลือกไม้เท้าสำหรับคุณเชนก็ต้องเลือกในระดับที่ประมาณนี้นะครับระดับเอวของคุณเชนนะครับวัดที่เอวตรงนี้นะใช่เริ่มต้นนะครับเราถนัดมือขวาคุณเชนจะสังเกตว่าจะมีด้านเรียบๆนะครับใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับหรือนิ้วชี้นะครับวางบริเวณด้านเรียบๆสไลด์ซ้ายขวาสไลด์แค่ประมาณลำตัวของคุณเชนเท่านั้นนะครับหรือว่าผู้ใช้งานนะครับประมาณ45องศานะครับยื่นไปด้านหน้านะครับแล้วก็ประมาณแค่ลำตัวของคุณเชนเท่านั้นอันนี้ตื่นเต้นแทนคุณผู้ชมไหมมันจะมืดเลยใช่ไหมใช่ครับมืดสนิทนะครับแต่ปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญในความมืดเป็นผู้นำทางให้เราตลอด1ชั่วโมงนี้มีไกด์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะออกมาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับพร้อมแล้วลุยกันเลยครับไปนิทรรศการที่ให้แง่คิดดีๆแบบนี้เปิดให้คุณผู้ชมได้แวะเวียนกันเข้าไปรับชมได้ทุกวันที่จตุรัสวิทยาศาสตร์ชั้น 4 อาคารจามจุรีสแควร์ได้เลยครับแหมพี่ทีครับเป็น1ชั่วโมงที่เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่จริงๆนะครับเพราะว่าด้านในนี่คือแบบมืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตาจริงๆนะครับก็ทำให้มีมุมมองอะไรใหม่ๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจพวกเขามากขึ้นนะครับก็ยังไงให้พี่ทีนะครับฝากถึงที่นิทรรศการนี้หน่อยครับครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่เคยสัมผัสนิทรรศการชุดนี้นะครับสามารถเข้ามาร่วมเปิดประสบการณ์เรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับผ่านประสบการณ์ตรงในการใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆนอกเหนือไปจากการมองเห็นแล้วก็ปรับทัศนคติเชิงบวกต่อสังคมได้นะครับที่นี่นะครับ
จัตุรัสวิทยาศาสตร์ องค์การพิพิธภัณฑ์เวชศาสตร์แห่งชาตินะครับเราตั้งอยู่ที่ชั้น 4 อาคารจามจุรีสแควร์แล้วก็เทศกาลชุดนี้ครับ Dialogue in the Dark ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับนิทรรศการที่มีไอเดียแซ่บแบบนี้นะครับทำให้วันนี้เราได้อะไรดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอเดียแซ่บอะไรอีกนั้นนะครับห้ามพลาดเลยวันนี้ ผมและพิธีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็จะประกาศผลเหรอคะก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะเพราะว่าอีก 2 ทีมเขาก็มีความสามารถความคิดของเขาก็สร้างสรรค์พอๆกันนะคะก็ไม่รู้ก็ไม่คิดว่าจะได้อะค่ะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ คุณครูพ่อแม่ที่โรงเรียนนะคะว่าส่งกำลังใจให้เรา2 คนด้วยค่ะ และมาติดตามกันต่อว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบไปทีมต่อไป จะเป็นทีมใดในสัปดาห์หน้า ส่วนวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าตรงนี้ทำไม่แน่ปั๊บเนี่ยผมแย่ประแจไปได้เนี่ยผมก็สามารถตอกได้เหมือนเดิม หลายๆ คนคงสงสัยนะคะว่างูเขาเข้ามาด้านไหนนะคะ ก็คือจะมาตามน้ำตามคลองสาธารณะ หลังจากนั้นนะคะก็จะผ่านมายังบ่อพักน้ำบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะ แล้วก็ขึ้นสู่ชักโครกนั่นเองค่ะ พอเปิดประตูปุ๊บไฟจะจ่ายเข้ามาที่กล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้จะทำงานมีหน้าที่กดโทรศัพท์ก็จะโทรออก เราก็จะรู้ว่าตอนนี้มีคนกำลังขโมยรถเราก็จะได้แจ้งตำรวจ